ติดตามสภาพอากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ 10 มกราคม 2567 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมประเทศไทยไปจนถึงวันที่ 19 มกราคม ลักษณะเช่นนี้จะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมแปรปรวน ลมในฤดูร้อนจะเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้ จึงเกิดแนวปะทะอากาศระหว่างคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้บางพื้นที่